ิธีการปรับความหนานะครับในโหมดของชีทเมทัลทำง่ายๆนะฮะโดยการไปที่ชีทเมทัล default ตรงนี้นะครับผมคลิก1ครั้งครับหน้าต่างนี้ก็จะขึ้นมานะฮะชีทเมทัลรูทก็อยู่นี่ครับ default เป็นมิลลิเมตรกับเป็น default ธรรมดานะครับถ้าจะเปลี่ยนความหนาโดยปกติแล้วความหนาตอนแรกเริ่มต้นมันจะมีให้ที่คือ 0.5 ถ้าจะเปลี่ยนก็คลิกเครื่องหมายถูกตรงนี้ออกนะฮะเปลี่ยนเป็นสมมุติว่า3มิลนะครับก็เปลี่ยนเป็น3มิลกด apply ครับนะครับลองทำ face ขึ้นมาดูนะครับมันก็จะทำความหนาที่3มิลลิเมตรนะฮะส่วนกด apply ก่อนนะครับส่วนที่ว่าถามว่าถ้าคุณขึ้นงานไปแล้วนะฮะคุณขึ้นงานไปแล้วนะครับอย่างเช่นผมพับตรงนี้นะฮะหรือตรงนี้อ่ะลองพับดูนะครับถ้าพับงานไปแล้วนะครับคุณก็สามารถมาแก้ชีทเมทัลดีฟอลต์ได้เหมือนเดิมนะครับมันจะปรับให้โดยอัตโนมัตินะฮะสมมุติถ้าคุณอยากเปลี่ยนเป็น2มิลลิเมตรก็มาเปลี่ยนที่นี่มันก็จะอัปเดตให้นะครับเพราะฉะนั้นเปลี่ยนก่อนหรือเปลี่ยนหลังก็ไม่ผิดนะฮะเห็นไหมฮะมันก็จะอัปเดตให้เปลี่ยนเป็น 0.5 เหมือนเดิมก็ได้นะครับมันก็จะอัปเดตงานให้นะฮะก็คงแค่นี้นะครับง่ายๆนะครับกับชีทเมทัลดีฟอลต์นะครับปรับเปลี่ยนความหนาของชิ้นของแผ่นเหล็กนะฮะสวัสดีครับ